สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานค่ะที่มีความกังวลนะคะพอเป็นเบาหวานก็กังวลว่าจะมีเบาหวานลงไตนะคะหรือสำหรับบางท่านค่ะที่มีเบาหวานลงไตเป็นไตเรื้อรังแล้วจากเบาหวานค่ะก็ต้องการที่ว่าจะชะลอไตเสื่อมนะคะไม่อยากจะไปฟอกเลือดไตดังนั้นวันนี้หมอก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าค่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยค่ะเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะคะโดยขั้นแรกก่อนนะคะน้ำตาลในเลือดที่เหมาะสมถ้าเป็นจิ้มจากปลายนิ้วนะคะน้ำตาลก่อนอาหารค่ะควรจะอยู่80ถึง130มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะแล้วก็ถ้าเกิดทานอาหารไปแล้วค่ะน้ำตาลควรจะน้อยกว่า180มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะแต่ว่าจะมีตัวเลขอีกหนึ่งตัวเลขนะคะเขาเรียกว่าค่าน้ำตาลสะสมค่ะตัวนี้จะเป็นการเจาะดูว่าค่าน้ำตาลสะสมเฉลี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะประมาณ 2-3 เดือนนะคะที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ระดับน้ำตาลในร่างกายเป็นยังไงนะคะซึ่งค่าที่เหมาะสมที่สุดนะคะก็ควรจะอยู่ประมาณสัก 6.5 ถึง 7 นะคะอย่างไรก็ตามค่ะยังสามารถที่จะอยู่ในระดับที่ประมาณ 6.5 ถึง 8 ได้นะคะในช่วงนี้ค่ะก็จะมีภาวะแทรกซ้อนมีโอกาสที่จะเสียชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยน้อยที่สุดนะคะดังนั้นเราก็จะพยายามรักษาแล้วก็ติดตามระดับน้ำตาลระดับผลเลือดน้ำตาลของผู้ป่วยให้อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะคะ 6.5 ถึง 8% นะคะน้ำตาลสะสมประมาณนี้ค่ะแต่ว่าที่หมอเล่าให้ฟังไปนะคะว่าน้ำตาลสะสมที่ดีที่สุดก็ควรจะประมาณสัก 6.5 ถึง 7 นะคะดังนั้นพอฟังมาถึงตรงนี้ค่ะก็จะเหมือนกับว่างั้นเจาะน้ำตาลทีไรเนี่ยค่ะอยากจะคุมระดับน้ำตาลอยากจะป้องกันไม่ให้ไตวายป้องกันไม่ให้ไตเสื่อมไม่อยากไปฟอกเลือดไตงั้นแบบคุมเข้มๆเลยอยากให้ระดับน้ำตาลเนี่ยต่ำที่สุดเลยจะดีหรือเปล่านะคะโดยหมอขออนุญาตเล่าว่าเวลาเราคุมน้ำตาลของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยค่ะเพื่อหวังว่าไม่อยากให้มีภาวะแทรกซ้อนกับไตในอนาคตเนี่ยการคุมวันนี้นะคะประโยชน์เนี่ยอาจจะได้ในหลายๆปีต่อมานะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุมเข้มเกินไปอันนี้ผลแทรกซ้อนที่เกิดทันทีก็คือน้ำตาลต่ำนะคะดังนั้นมีปัจจัยต่างๆที่เราจะต้องมาพิจารณาเวลาผู้ป่วยมาหาหมอนะคะว่าเจาะน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลสะสมสมมติว่าเจาะมาแล้ว7หมอจะต้องแนะนำไหมว่าขอน้อยกว่า7หน่อยหรือว่าถ้าเกิดบางท่านนะคะ 7.5 หรือว่า 7.8 แล้วเนี่ยหมอพอใจหมอแนะนำว่าคุมแค่นี้พอหรือเปล่านะคะมีเกณฑ์อะไรที่หมอจะเลือกพิจารณาบ้างในผู้ป่วยแต่ละรายนะคะแรกเลยก็คือระยะของไตค่ะว่าผู้ป่วยนั้นนะคะเป็นไตระยะเยอะหรือยังนะคะโดยถ้าเกิดท่านเป็นไตในระยะต้นๆนะคะเป็นเบาหวานแล้วเพิ่งจะมีเบาหวานลงไตในระยะต้นๆเปอร์เซ็นต์ไตยังดีมากเลยอันนี้มักจะแนะนำคุมให้ดีๆเลยนะคะคุมให้น้ำตาลสะสมแบบ7หรือน้อยกว่า7หน่อยๆอันนี้ก็ยิ่งดีนะคะต่างกันว่าถ้าเกิดเป็นไตในระยะท้ายๆแล้วอาจจะไม่ค่อยทันแล้วอย่างเงี้ยค่ะหมออาจจะยอมให้ถึงตัวเลขน้ำตาลสะสมเนี่ยอาจจะใกล้ๆ8ได้นะคะข้อต่อไปก็คือท่านมีโรคร่วมมีโรคประจำตัวอื่นร่วมด้วยหรือเปล่านะคะโดยถ้าเกิดเป็นเบาหวานอย่างเดียวนะคะโอกาสที่จะมีภาวะแทรกซ้อนจากการคุมน้ำตาลสะสมเนี่ยก็จะน้อยนะคะอันนี้ก็จะแนะนำว่าให้คุมดีๆเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีโรคประจำตัวเยอะไปหมดเลยนะคะการดึงน้ำตาลสะสมลงมาเยอะๆอาจจะทำให้ภาวะแทรกซ้อนนั้นนะคะเกิดแอคทีฟขึ้นมานะคะอันนี้ก็อาจจะเลือกว่าอาจจะคุมไม่ค่อยเข้มมากค่ะรวมทั้งถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมานะคะอายุน้อยมากค่ะอายุแบบ30-40นะคะอายุยังไม่สูงอายุเลยค่ะอันนี้จะต้องแนะนำให้คุมเข้มๆไว้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณตาคุณยายนะคะผู้เฒ่าผู้แก่อายุสูงอายุแล้วค่ะบางทีหมอจะยอมให้น้ำตาลสะสมค่อนสูงมานะคะนี่จะต้องดูว่าผู้ป่วยนะคะมีโอกาสที่จะเกิดอาการน้ำตาลต่ำหรือไม่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิดอาการน้ำตาลต่ำแล้วเนี่ยมีอาการไหมนะคะแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขได้หรือไม่นะคะยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดอายุก็ไม่เยอะนะคะอาการน้ำตาลต่ำเนี่ยก็ดูโอกาสเกิดเนี่ยก็ดูน้อยนะคะสมมติมีอาการน้ำตาลต่ำคนไข้ก็จะมีอาการเลยนะคะอาจจะมีเหงื่อแตกใจสั่นหรือว่ามีรู้สึกว่าผิดปกติไปแล้วสามารถที่จะไปเช็คดูซิไปเจาะน้ำตาลดูได้เองเลยมีน้ำตาลต่ำนะคะแล้วก็มีการชงน้ำหวานดื่มได้นะคะอันนี้ก็ค่อนข้างจะสบายใจในการที่หมอก็จะต้องการควบคุมระดับน้ำตาลสะสมให้อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนต่ำนิดนึงเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากไตในระยะยาวนะคะกลับกันค่ะสมมุติว่าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ
เวลามีอาการน้ำตาลต่ำค่ะอาการอาจจะไม่แสดงเลยนะคะดังนั้นพออาการไม่แสดงค่ะก็คือต้องรอน้ำตาลต่ำมากๆถึงจะมีอาการนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้ออันตรายข้อหนึ่งหรือไม่ก็คือว่าถ้าเกิดมีอาการน้ำตาลต่ำเนี่ยค่ะอาจจะเป็นผู้สูงอายุนะคะไม่มีลูกหลานมาดูแลการที่ว่าปล่อยให้คุณตาคุณยายน้ำตาลต่ำอาจจะเป็นอันตรายในระยะเวลาอันใกล้ได้กว่าที่จะไปหวังว่าคุมน้ำตาลต่ำเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนในระยะยาวแต่ปรากฏว่ามีภาวะแทรกซ้อนมาในระยะเวลาอันรวดเร็วเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะจัดการได้อันนี้ก็จะถือเป็นอันตรายข้อหนึ่งนะคะอันนี้หมอก็อาจจะเลือกว่ายอมให้ระดับน้ำตาลสะสมในเลือดสูงนิดนึงนะคะดังนั้นเวลามาโรงพยาบาลเนี่ยค่ะแล้วดูค่าผลเลือดน้ำตาลนะคะตัวหลักๆที่หมอจะใช้ดูคือน้ำตาลสะสมนะคะเรียกว่าฮีโมโกลบิน A1C นะคะแล้วก็เวลาหมอจะเลือกว่า6.5 โอเคหรือยังคุณหมอ7โอเคไหม 7.5 หรือว่า 7.8 เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการปรับยาเพิ่มหรือปรับยาลดหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นข้อต่างๆที่หมอนำมาพิจารณากันค่ะก็จะเห็นว่ามีค่อนข้างจะหลายข้อนะคะดังนั้นการปรับยาน้ำตาลปรับยาเบาหวานเนี่ยค่ะก็ควรจะต้องถามคุณหมอเป็นรายบุคคลเลยนะคะว่าสำหรับตัวท่านสำหรับญาติของท่านเนี่ยค่ะควรจะมีระดับน้ำตาลสะสมในเลือดเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะคะอันนี้ก็จะต้องเป็นรายบุคคลค่ะวันนี้หมอก็เลยนำเรื่องนี้มาฝากกันค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ